เวลาจะเปิดทำงานแล้วรู้สึกว่าโอ้แฮปปี้ที่จะเปิดเจอแล้วเจอโอดูเราสามารถใช้งานได้อย่างง่ายเรียนรู้ได้ง่ายด้วยสำคัญ It's so much more efficient now than it was. Things that used to take days are now a click of a button away. Hello, my name is Phil Gebbett. I'm the co-owner of Richco Harley-Davidson here in Chiang Mai in Thailand. Richco Harley-Davidson was founded actually as Richco Motorsports about 20 years ago by my partner Richie, and I met him when I came in as a customer with my Harley-Davidson. After a few years of becoming friends, and opened Harley-Davidson as an authorized dealership and became Richco Harley-Davidson. A Harley-Davidson dealership isn't just a place to go and buy a motorcycle, it's the real hub for motorcycle enthusiasm. So everybody who comes here isn't just coming to buy a motorcycle or get service. They love to come here to meet their friends and to join the community that we're building. ที่ Richco นะครับนอกเหนือไปจากมอเตอร์ไซค์ที่เรามีครบทุกรุ่นนะครับในบริเวณนี้นะครับเรายังมีอะไหล่นะครับที่เราจะต้องมีการบริหารจัดการนะครับมากกว่า 50,000 SKU ที่โชว์อยู่ในแคตตาล็อกนะครับรวมถึงรถที่อยู่ในตลาดที่ผ่านการดูแลของ Richco ไปมากกว่า 3,000 คัน Out of the box, Fleet is intended to manage the employees' vehicles, but we use it for managing our customer vehicles and our stock for sale. So we have these different states of Fleet. So we have our pipeline of vehicles, the ones that we're going to receive from our supplier in the future, the vehicles we have in stock, our demonstration bikes, and then bikes for sale, including the ones that are booked by customers and the actual customer vehicles. So as you can see in here, we have nearly 3,000 customer vehicles that we manage, and we use the Fleet application to store all of the transactions related to a vehicle. For example, click on this demo bike. We can have a look in here and see that we've got 4 sales transactions related to that demo bike, which are all of the expenses that we're incurring. Then when we look at a customer's bike in the future, then we will be able to see all of the work done. Obviously, inventory is another excellent tool that we use. I'll show you what's going on inside the replenishment tool. So you can see we have a whole bunch, 350 products that we need to reorder now. Because we have our pop-up stores, we have organized our inventory by store. I commonly have to transfer stock from one store to another. It's like one warehouse to another. I think the main reason that we went straight with Odoo without even considering many other options is because of its simplicity, its easy user interface, and it looks nice, it feels nice on your eyes. หลังจากใช้งาน Odoo แปลว่างานทำงานง่ายขึ้นนะคะเพราะว่า Odoo เนี่ยเหมือนการ connect the dot เลยในทุกๆหน่วยงานที่เราทำงานนะคะแต่ก่อนข้อมูลจะกระจัดกระจายตอนนี้ทุกคนก็จะอยู่ในข้อมูลเดียวกันแล้วก็ข้อมูลอัปเดต real time ค่ะอย่างแรกเลยที่ใช้งานง่ายมากๆคือมันสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันไว้ในโทรศัพท์ได้ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยทำงานกันก็ต้องพกแล็ปท็อปต้องพกเซอร์เฟซไปในอีเวนต์ต่างๆเนี่ยณปัจจุบันคือถ้ามันมีแอปพลิเคชันอยู่ในโทรศัพท์อยู่แล้วเราก็สามารถกดใช้ได้สามารถเก็บข้อมูลลูกค้าได้แบบเรียลไทม์เลยระบบ CRM ของ Odoo มันจะมีฟังก์ชันที่เราสามารถแบบ manage การติดตามลูกค้าได้เขาเรียกว่าการ follow up ลูกค้าให้มันต่อเนื่องส่วนตัวผมมองว่าเราสามารถปิดการขายได้มากขึ้นเพราะว่ามีtiming ที่ชัดเจนในการ follow up ลูกค้าแล้วก็มี data อยู่ในมืออยู่แล้วพอมีตัว Field Service เข้ามาค่ะ SA ก็สามารถทำงานล่วงหน้าได้จ่ายงานให้ช่างในระยะยาวถึงสัปดาห์หรือเป็นเดือนก็ได้ช่างเองก็รู้ทุกวันค่ะว่าในวันรุ่งขึ้นวันถัดไปเนี่ยตัวเองจะมีงานอะไรทำบ้างผลลัพธ์ที่ได้ค่ะก็คือลูกค้าพึงพอใจเพราะว่าตัว SA สามารถแจ้งลูกค้าได้ตั้งแต่แรกเลยว่าจะมีค่าใช้บริการเท่าไหร่ระยะเวลาการรอคอยนานเท่าไหร่สามารถรับรถได้เลยไหมทั้งหมดเนี้ยก็มาจากตัว Field Service ของ Odoo ค่ะ ตัวผมเองเนี่ยผมคิดว่าผมใช้งานมากๆนะครับจะเป็นในเรื่องของแดชบอร์ดนะครับเพื่อดู performance นะครับในแต่ละแผนกdata เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญแต่เรา manage กันยังไงมากกว่านะครับแล้วเราใช้เครื่องมือไหน manage เพื่อที่จะสามารถเห็น insight
สิ่งที่ Data นั้นบอกได้นะครับโอดูเนี่ยนะเราสามารถดีไซน์สิ่งที่เราอยากรู้โดยการใช้ Data ที่เราเก็บไว้นะครับผ่านในระบบโอดู Odoo Knowledge ค่ะเข้ามาช่วยมากโดยเฉพาะบทบาทของความเป็นผู้จัดการนะคะเพราะเราไม่ได้บริหารแค่งานค่ะแต่เราบริหารคนด้วยเมื่อไม่มีบุคลากรคนใดอยู่เนี่ยแล้วเราต้องสรรหาบุคลากรมาทดแทนการทำตัว learning อะค่ะเราไม่ได้ทำแค่ on the job training แต่เราอะก็จะใช้ตัว knowledge เนี้ยแหละเป็น SOP ซึ่งตัว SOP เนี้ยค่ะตัว knowledge อะแชร์ได้ทั้ง company เลยค่ะไม่ว่าถ้าเกิดเข้ามาทำงานใหม่ทาง service หรือ part หรือเปล่าเนี่ยแต่ว่าคนใน company เนี้ยก็จะรู้ตรงกันว่า service กับ part มีการทำงานยังไงด้วยค่ะจริงธุรกิจที่เป็น local SME ต่างๆในมุมมองของผมนะครับคิดว่าถ้าอยากจะโตอย่างแข็งแรงและมีเสถียรภาพนะครับในเชิงธุรกิจนะครับระบบที่คุณใช้อาจจะสำคัญนะครับซึ่งวันนี้เราRichco เราพรูฟระดับหนึ่งแล้วว่าจริงๆแล้วโอดูเป็นระบบที่ค่อนข้างเสถียรคล่องตัวมีประสิทธิภาพมากที่จะซัพพอร์ตเพราะฉะนั้น SME ไหนที่มีเป้าหมายว่าจะต้องโตอะไรต่างๆนะครับการบริหารจัดการข้อมูลเป็นสิ่งสำคัญโอดูคือคำตอบครับ I had Odoo in place for almost 2 years now. Richco is looking very bright for the future. We have a stable system. Our business outlook is very positive, and having Odoo to support us through new changes is going to make life very easy for us.